ผมว่า Toyota เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีนิสัยที่เบสนิดนึงนะครับคือเขาชอบปล่อยให้แบรนด์อื่นลองตลาดให้ก่อนยกตัวอย่างไม่ไกลครับเอาผ่านแล้วเวลไฟเขาก็ปล่อยเกรขายไปก่อนพอขายดีปุ๊บนำเข้ามาขายตามซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับวันนี้ครับที่เขาปล่อยให้ฮุนไดเนี่ยครองแชมป์ตลาดรถตู้มาตั้งนานประกาศ Majesty ออกมาปุ๊บฮุนได H1 ปรับออปชั่นเพิ่มชุดแต่งแต่คำถามที่สำคัญที่สุดเลยการที่ Toyota ทำ Majesty ออกมาได้ดีขนาดนี้ยังจำเป็นต้องมีเอาผ่านและเวลไฟอยู่ไหมผมก็ได้สรุปมาให้แล้วนะครับสำหรับข้อดีและข้อควรระวังของรถคันนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถกดพอสแล้วอ่านได้เลยครับสำหรับเรื่องราคา Toyota Majesty ก็วางตัวดีครับถูกกว่า Hyundai Starlet นิดหน่อยแพงกว่า H1 นิดนึงและทั้งถูกทั้งแพงกว่าเกียร์แกรนด์คานิวัลนะครับแต่ถ้าใครกำลังหาส่วนลดรถใหม่หรือซื้อรถโปรแรงสภาพนางฟ้าจากดีลเลอร์ผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการสามารถเข้ามาช้อปปิ้งได้ที่ www.carnet.co.th เลยครับถ้าคุณหารถรับแขกอยู่เนี่ยก็ซื้อเถอะครับเบาะกับตันซีทแบบมิกกี้เมาส์และมีเบาะนวดด้วยนะครับเหมือนเอาผ่านเด๊ะๆช่องเก็บของเนี่ยก็มีให้มากมายUSB เนี่ยก็โคตรเยอะเลยครับระบบเรดาร์เนี่ยก็มีมาให้เฮ้ยเอาผ่าน5,400,000ยังไม่ให้เลยนะครับแต่ที่จะไม่เหมือนเอาผ่านเลยเนี่ยต้องยอมรับว่าคันนี้ราศีต่างกันเยอะครับอาจจะเป็นเพราะว่า Majesty เนี่ยมีพื้นฐานมาจากรถพาณิชย์ก็ได้ยกตัวอย่างเช่นรถตู้ขนของอย่าง Hiace หรือว่ารถตู้ขนคนอย่าง Commuter แต่ถ้าใครอยากได้รถที่มันหน้าตาบ้านมากกว่ารถพาณิชย์เนี่ยก็อาจจะสนใจเกียร์แกรนด์คานิวัลนะครับซึ่งการกด subscribe จะทำให้คุณมีรีวิวรถคันนั้นดูแต่ไม่เป็นไรครับ Toyota ปรุงแต่งให้รถคันนี้ดูหรูกว่ารถเชิงพาณิชย์พวกนั้นเพราะภายนอก Toyota ใจดีมากครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าและการชนโครเมียมต่างๆเนี่ยก็มาเป็นมาตรฐานในทุกรุ่นไฟหน้า LED พร้อม Daytime Running Light เปิดปิดออโต้และปรับสูงต่ำออโต้มาเป็นมาตรฐานเหมือนกันครับ Max 17 นิ้วเนี่ยก็เป็นมาตรฐานอีกเหมือนกันครับผมไฟท้ายก็ LED แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าด้านหลังเนี่ยไม่มีศิลปะเอาซะเลยแต่ที่ราศีไล่ๆกันเลยเนี่ยคือภายในครับเพราะว่า Toyota Majesty เนี่ยถอดจากเอาผ่านเวลไฟมาแทบทุกอย่างแต่ผมเห็นในหลายๆกระแสสังคมเนี่ยเขาก็บอกว่าคันนี้มันก็แค่คอมมูเตอร์ที่แพงกว่าเป็นล้านแต่ผมเองเนี่ยกลับมองว่ามันเป็นเอาผ่านที่ถูกกว่าเกือบ2ล้านนะครับเพราะในรถระยะราคา 3-4 ล้านเนี่ยไม่มีคันไหนเลยฮะทำเบาะนั่งได้สบายเท่ากับเอาผ่านและเวลไฟมันดู Majesty คันนี้ครับเบาะถูกยกมาจากเอาผ่านและเวลไฟล้วนๆเลยครับหนังทั้งคันเนี่ยถือว่าเลือกออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าผิวสัมผัสเนี่ยทั้งเนียนและนุ่มมากๆแถมยังตกแต่งด้วยลาย Diamond Plating ตรงนี้ด้วยครับและที่ VIP สุดๆเลยเนี่ยครับก็คือการปรับเบาะด้วยไฟฟ้าทั้งหลังและก็น่องครับความสบายเนี่ยก็เหมือนนั่งเครื่องบินชั้น Business หรือ First Class เลยครับเพราะว่าที่เปิดและปิดเบาะนวดตรงนี้ฮะคุณดูสิครับราคารถเท่านี้เนี่ยใครเขารับรองขนาดนี้บ้างเห็นตรงนี้ไหมครับที่เขาเรียกกันว่าเบาะมิกกี้เมาส์มันมีหน้าที่ไว้ทำอะไรคือเวลาคุณนอนหลับพักผ่อนเนี่ยพิงไปปุ๊บหัวคุณจะไม่เทซ้ายเทขวาครับเนี่ยครับเป็นดีเทลเล็กๆที่ Toyota ใส่ใจแต่ที่จะเป็นดีเทลเล็กๆที่ Toyota ไม่ได้ใส่ใจเลยเนี่ยก็คือเรื่องนี้ครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับยกของมาจากเอาผ่านเนี่ยข้อเสียของมันก็ตามมาเหมือนกันครับดูที่วางของตรงนี้ครับนอกจากจะดูก๊อกแก๊กแล้วเนี่ยเวลารถขับไปเจอหลุมหนักๆที่วางของตื้นครับกระแทกปุ๊บข้าวของหล่นออกหมดแน่นอนแถมที่วางแก้วเนี่ยยังไม่ให้เคี่ยวล็อกมาด้วยตรงนี้เนี่ยต้องปรับปรุงเลยนะครับแต่แก้เฉพาะในเอาผ่านเวลไฟก็ได้คนที่จะซื้อคันนั้นเนี่ยจะได้ไม่เสียใจมากส่วนม่านบังแดดเนี่ยเขาก็มีให้รอบคันเลยนะครับแต่จะเป็นแบบระบบแมนนวลซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงครับเพราะขนาดใน Lexus LM เอาผ่านที่เป็นของ Lexus เนี่ยครับเขายังไม่มีตรงนี้ให้เลย Toyota อาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญก็ได้ครับไฟอ่านหนังสือเนี่ยมีดิมมิ่งให้ด้วยและสามารถปรับระดับแสงสว่างได้ไฟแอมเบียนต์ในตัวรถเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับแต่จะไม่ถึง16สีเหมือนในเอาผ่าน
ส่วนแอร์เนี่ยก็สามารถปรับความแรงจากห้องโดยสารด้านหลังได้นะครับแต่ต้องปรับอุณหภูมิจากด้านหน้าและก็ไม่แยกโซนให้ด้วยสำหรับเบาะแถว3เนี่ยก็ยังคงไว้ซึ่งโซ่ทรงที่นั่งสบายนะครับแต่ติดอย่างเดียวครับก็คือแน่นอนอยู่แล้วฮะขนาดมันก็จะเล็กกว่าตัวกัปตันด้านหน้าผมนะครับซึ่งเวลาผมนั่งลงไปแล้วเนี่ยก็คือสบายดีครับแต่ว่าที่พักแขนเนี่ยมันจะแคบเข้ามาหน่อยคนตัวหนาๆอย่างผมเนี่ยอาจจะต้องหาท่านั่งนิดนึงนะครับผมส่วนเบาะแถว4เนี่ยในยามจำเป็นก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับดีกว่าและสบายกว่าในจำพวก PPV อย่าง Fortuner เยอะเลยครับสำหรับด้านท้ายคันนี้นะครับใครจะซื้อคันนี้มาใช้ต้องระวังไว้เลยครับเพราะว่าฝาท้ายของเขาไม่ใช่ระบบไฟฟ้าฮะพอเปิดมาแล้วเนี่ยมันจะดีดแรงมากเลยครับนะครับ3 2 1เนี่ยครับก็คือเวลามันไม่ใช่ไฟฟ้าเนี่ยเราไม่สามารถเซตความสูงของมันได้นะครับคือถ้าที่บ้านใครจอดแล้วท้ายเนี่ยมันอยู่ชิดกำแพงเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาได้คือต้องเลื่อนรถออกไปแล้วค่อยเปิดเอานะครับผมส่วนวิธีการพับเบาะนี่ก็เป็นแบบที่ Toyota เขาชอบทำเลยครับเป็นแบบแขวนขึ้นมาข้อดีคือมันมีเคลียร์แลนซ์ข้างล่างให้คุณวางของได้และคุณไม่ต้องวางของทับตัวเบาะให้เสียหายแต่ข้อเสียของมันก็คือวิธีการจัดเก็บเนี่ยก็ลำบากพอสมควรเลยครับโอเคสเต็ปแรกก็คือต้องพับเบาะลงไปนะครับใช่เพราะว่าถ้าเอาหัวออกก่อนเนี่ยดูมันติดเว้ยเห็นไหมมันเอาออกไม่ได้ทีเนี้ยถ้าผมต้องพับลงไปเพื่อหนีมันแล้วค่อยดึงออกนะครับคือเขาเป็นคนเลคคอมเมนต์เองครับให้ดึงออกโอเคอ่ะไม่เป็นไรปึ๊บพอวางไว้เนี่ยพับลงไปให้สุดนะครับผมแล้วดึงสวิตช์ด้านล่างครับปึ๊บโอ๊ยดันขึ้นมาหนักพอสมควรนะครับผมพับตรงนี้ลงไปเสร็จปึ๊บเอาเชือกตรงนี้เกี่ยวคล้องไว้ข้างบนนะครับปึ๊บแล้วก็อย่าลืมนะฮะรัดมันด้วยตีนตะขาบครับผมนอกจากจะไม่มีที่เก็บหมอนรองพวกนี้แล้วเนี่ยเวลาคุณพับเบาะขึ้นมาเบาะแถว3ไม่สามารถเลื่อนได้สุดด้วยและฝาท้ายเนี่ยหนักจริงๆครับอันนี้ไม่ใช่การแสดงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปลองกันดูก่อนดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยจะขับดีเหมือนเวลไฟไหมจำได้ไหมครับในวิดีโอ CX-8 ที่ผมบอกว่ารถคันนั้นเนี่ยคนขับอยากนั่งแต่คันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีใครอยากขับแน่นอนครับเพราะว่ารถมันคันใหญ่มากแล้วมุมมองรู้สึกเทอะทะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดต้องขับคันนี้เนี่ยน่าจะใช้สมาธิในการขับพอสมควรเลยครับแต่ก็ใช้ไปเรื่อยๆก็ชินกับขนาดตัวรถกันเองครับเครื่องเนี่ยต้นดีเหมือน Fortuner เลยครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องเดียวกับ Fortuner 2.8 เทอร์โบดีเซลทีนี้เรื่องเบรกถึงแม้ว่ามันจะเบานะครับแต่ว่าเขาจูนฟีลลิ่งออกมาได้ดีมากๆทำให้กะน้ำหนักเบรกได้ง่ายและสำหรับพวงมาลัยเนี่ยผมคิดว่าในความเร็วต่ำอาจจะหนักมือไปนิดนึงแต่ว่าออกรถไปแล้วความเร็วสูงเนี่ยก็จะเบาขึ้นเยอะเหมือนกันครับแต่ด้วยพวงมาลัยที่หนักและมิติรถที่ค่อนข้างเทอะทะทำให้เวลาถอยจอดหรือเข้าออกห้างเนี่ยมันจะเป็นปัญหาได้ครับเผื่อยังไม่สังเกตกันรถคันนี้สามารถเปิดประตูแบบไฟฟ้าได้ที่ปุ่มคนขับด้านหน้าเลยครับผมและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยผมคิดว่าการขึ้นลงเข้าออกตัวรถเนี่ยจะไม่ปลื้มพ่อตาแม่ยายนิดนึงครับเพราะว่ามันค่อนข้างสูง Toyota เนี่ยรู้ว่าเป็นปัญหาเลยครับเลยใส่ขั้นบันไดและราวจับมาให้แต่ถ้าคุณสูงไม่ถึง165เซนติเมตรก็อาจจะลำบากนิดหน่อยประตูไฟฟ้าก็กันหนีบนะครับแต่มันกระแทกแรงอยู่เหมือนกันและพื้นที่ที่สบายที่สุดของคันนี้เนี่ยก็คือเบาะแถว2ครับผมรับรองเลยครับว่าพ่อตาแม่ยายเนี่ยปลื้มกว่า CX-8 แน่นอนเพราะว่าเข้ามานั่งแล้วเนี่ยรู้สึกกว้างใหญ่ไพศาลมากครับผมส่วนเรื่องความนิ่มเนี่ยก็บอกเลยว่าเก็บคอสะพานได้ค่อนข้างดีเทียบให้เห็นเลยนะครับรถกล้องกับ Majesty โดนคอสะพานผมว่ามันสะเทือนน้อยกว่า Hyundai H1 แน่นอนครับและก็นิ่มกว่า Fortuner ระดับหนึ่งด้วยแต่ Majesty เนี่ยก็ซ่อนอาการของคานแข็งพร้อมคอยสปริงออกไปไม่ได้หมดครับแต่ถ้าเจอถนนขรุขระเนี่ยมันรู้สึกเข้ามาในห้องโดยสารได้แน่นอนครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะแอบกระเด้งนิดนึงด้วยในด้านหลังแต่ว่าผมคิดว่ามันก็จะไม่อยู่ในเกณฑ์ที่พ่อตาแม่ยายเขาจะบ่นแน่นอนครับแต่ว่าถ้าเกินระดับนี้แล้วเนี่ยผมว่าบ่นแน่ๆและที่ควรจะทำได้ดีกว่านี้เนี่ยก็คือเรื่องการเก็บเสียงครับแต่ก็เอาเถอะครับเพราะว่าตัวรถใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันสู้ลมแน่นอนครับเพราะว่าในความเร็ว80เนี่ยเสียงลมเริ่มเข้ามาแล้วแต่ผมคิดว่าจะไปเป็นปัญหาจริงๆกันประมาณ120แต่ก็ยังดีครับที่มีลำโพง12ตัวที่พอมีซาวด์สเตจถึงแม้ว่ามิดโทนจะแอบทู่นิดนึง
ก็เครื่องเสียงเนี่ยก็ถ้าเอามาเปิดเสียงดังเนี่ยก็พอจะกลบเสียงลมกันได้ครับหลายๆคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมเขาถึงต้องมีถึง11ที่นั่งเอาพื้นที่ไปทำ7ที่นั่งเนี่ยไม่สบายกว่าหรอก็มันก็ได้ครับแต่ว่า Toyota เนี่ยเขาอยากให้คุณจดทะเบียนเป็นป้ายน้ำเงินได้เหมือนกันก็ภาษีป้ายน้ำเงินเนี่ยประมาณ 2,000 บาทต่อปีนะครับถูกกว่าป้ายขาวส่วนถ้าคุณไม่อยากใช้ที่นั่งเบาะสุดท้ายเนี่ยก็สามารถพับมันขึ้นไปได้เหมือนกันครับข้อเสียเล็กน้อยอื่นๆของรถคันนี้เนี่ยมันอาจจะแลดูจุกจิกนะครับแต่ผมว่าสำหรับคนที่จะซื้อหรือจะใช้ชีวิตร่วมกับคันนี้เนี่ยแนะนำให้หยุดอ่านกันก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะครับต้องยอมเลยครับสำหรับ Toyota Majesty ว่า Toyota เนี่ยเขามีอะไรเขาใส่มาให้หมดเครื่องถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องดีเซลแต่ก็ไม่ได้สั่นจนเกินไปเหมือนรถบ้านบางคันนะครับระบบช่วงล่างเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นระบบคานแข็งแต่เอาจริงๆแล้วถ้าคุณไม่โดนเอาผ่านหรือเวลไฟสปอยมาเนี่ยคุณจะไม่มีปัญหาเลยครับอีกอย่างนะที่สำคัญมากเลยคือเรื่องที่นั่งครับที่ได้ไปกับตันซีมิกกี้เมาส์เนี่ยคุณอยากเอาใจใครหรือว่าคุณอยากทำให้พ่อตาแม่ยายปลื้มคุณเนี่ยเขาปลื้มแน่นอนครับผมส่วนใครที่ซื้อเอาผ่านหรือเวลไฟไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจครับเพราะทีมงานทดสอบของเราเขาอยู่กับเอาผ่านเวลไฟเป็นประจำบอกเลยว่า Toyota Majesty มาทดแทนเอาผ่านและเวลไฟไม่ได้คันนั้นเนี่ยสุนทรีกว่าเยอะไม่ว่าจะเป็นการเก็บเสียงหรือระบบช่วงล่างที่นิ่มกว่าแต่ถ้าคุณกำลังหารถตู้อยู่ในระยะราคานี้เนี่ยในเซกเมนต์นี้ผมว่าไม่มีตัวเลือกไหนดีไปกว่า Toyota Majesty แล้วครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ